สวัสดีครับสุขสันต์วันคริสต์มาสครับ Okay, I'm just going to have you right away open your Bible to Isaiah chapter 9. ครับอยากให้ทุกคนเปิดพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์บทที่9นะครับข้อ2ถึง7นะครับอิสยาห์นะครับบทที่9นะครับข้อ2ถึง7ครับOkay, so most of you guys, when you think about Christmas, when you think about Christmas, maybe you don't have the same experience that I would have had as a child. ก็เมื่อทุกคนได้ยินคำว่าคริสต์มาสนะครับพี่น้องอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกับผมในตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับSo now when you look at Bangkok and you go into the different shopping malls, there's Christmas trees and big wrapped up gifts all over the place and maybe even Santa Claus. คือเวลาที่เราในกรุงเทพใช่ไหมครับเวลาที่เราไปห้างนะครับเราก็จะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับมีแสงไฟนะครับแล้วก็มีของขวัญต่างๆแล้วก็อาจจะเจอซานตาคลอสด้วยนะครับ But I think it's more of a tradition in the West than it has been in the East. แต่สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ But my childhood, I grew up and I kind of knew a little bit about Jesus, but I knew a lot about Santa Claus. ตอนเด็กๆนะครับผมเนี่ยโตมาเนี่ยรู้จักคุ้นเคยกับเรื่องของวันคริสต์มาสนะครับรู้จักกับซานตาคลอสดีนะครับผมไม่ค่อยรู้จักพระเยซูเท่าไหร่ครับ Okay, so Christmas season for me and for most people in the West, most children at least, it's a very magical time. ฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นเด็กๆครับในตะวันตกนะครับเวลาช่วงคริสต์มาสเนี่ยเป็นเวลาที่มหัศจรรย์มาก So on Christmas Eve, you would kind of be really excited about what tomorrow would bring. ก็ทุกๆวันที่ตื่นเช้ามานะก็จะต้องแบบมีอะไรที่แปลกใหม่ในแต่ละวันนะครับ Because in my culture, most people, including my family, we had a tree like this. เพราะว่าในแต่ละบ้านนะครับในวัฒนธรรมของผมนะครับก็จะมีต้นไม้คล้ายๆต้นนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะ And most Western children, they grow up, including me, believing that in the middle of the night, this guy, he would come into your home and he would leave presents under the tree. แล้วก็ชาวตะวันตกนะครับเราเชื่อว่าเวลาตอนกลางคืนนะครับพอเรานอนหลับไปเนี่ยจะมีคนหนึ่งนะครับแอบเข้ามาบ้านเราแล้วก็วางของขวัญไว้ใต้ต้นไม้นะครับผม So all of our parents, they would tell us this story about this guy, much like the story of the Tooth Fairy. ก็ที่บ้านของเรานะครับก็จะมีการพูดถึงเล่าเรื่องนิทานให้ฟังนะครับว่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยของขวัญมาให้ She's the lady that leaves money under your pillow when you lose a tooth. แล้วก็มี Okay, never mind. So this fantasy guy, I thought he was real. ก็ผมก็เลยคิดไปเองนะครับว่าไอ้เจ้าคนเนี้ยที่เอาของขวัญมาให้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะ Most kids in the West, they think that he's real until they reach the age of maybe 8, 9, 10 years old. ฉะนั้นเด็กๆครับตั้งแต่ 8-9 ขวบเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับจนกระทั่งประมาณ10 ขวบนั่นแหละถึงจะมารู้นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผม And so obviously if you woke up in a house and there were presents under the tree that had your name on it, this was an exciting time. นะครับตอนเด็กๆนะครับเวลาตื่นเช้ามานะครับเห็นของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็มีชื่อเราแปะอยู่ที่กล่องของขวัญนะครับเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากนะครับ Well, unfortunately for me and for many children who were like me, we thought that Christmas was magical for all the wrong reasons. แต่มันน่าเสียดายนะครับที่เหมือนกับตอนผมเด็กๆแล้วก็เด็กๆอีกหลายคนเนี่ยที่เขาเข้าใจผิดนะครับเขาคิดว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลามหัศจรรย์เพราะว่าสาเหตุที่ไม่ถูกต้องนะครับ And as I look around Bangkok and I see that Christmas, it seems to me like it's becoming a bigger and bigger deal. และเมื่อผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมมองไปที่ต่างๆเนี่ยผมก็เริ่มคิดว่าที่กรุงเทพของเราเนี่ยตอนนี้เริ่มคริสต์มาสเนี่ยเริ่มเป็นอะไรที่ใหญ่ขึ้นในทุกๆปีนะฮะ Like I'm glad to see Christmas trees going up all over the place. I'm glad to see that people have the Christmas spirit. ผมดีใจนะครับเวลาได้เห็นคนเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแล้วก็มีจิตวิญญาณที่เหมือนกำลังอยู่ในช่วงเวลาของวันคริสต์มาส But I also realize that most people, as they're decorating, as they're seeing
the decorations around town, they don't realize where the real magic is. แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่หลายๆคนในขณะที่เขากำลังตกแต่งสถานที่และต้นไม้ต่างๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะครับว่าคริสต์มาสจริงๆแล้วคืออะไร I think Thai people and people all over the world, they're not from the West. They have some idea that Christmas is special, that it's this holiday we can go out and buy flowers and receive presents. ของเรานะครับคนตะวันออกนะครับเราก็มักจะคิดว่าคริสต์มาสนะครับเป็นช่วงเวลาพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถออกไปช้อปปิ้งซื้อของได้อะไรแบบนี้นะครับ But if Christmas doesn't have Jesus Christ, it's not really Christmas. แต่ถ้าเกิดคริสต์มาสใดก็ตามที่ไม่มีพระเยซูคริสต์นะครับคริสต์มาสนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คริสต์มาสเลย And so what we want to do is we want to never go through this season without recognizing what this season is really about. ฉะนั้นเราทั้งหลายนะครับในขณะที่เราอยู่ในฤดูกาลนี้นะครับเราจะขอให้พระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่พลาดไปนะครับว่าคริสต์มาสนี้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร And I think others of us here we do recognize what it's about. We know that well the word Christ is in Christmas. ก็แน่นอนนะครับเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เราก็พอจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าคำว่าพระคริสต์นะครับก็อยู่ในคำว่าคริสต์มาสด้วยนะครับผม But for maybe some of us in this room we don't realize how transformative this should really be. แต่สำหรับเราทั้งหลายบางคนในที่นี่เราอาจจะยังไม่ได้มีเห็นว่าสิ่งนี้มันนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่างแท้จริงครับ So we're going to be in Isaiah chapter 9 this morning, and Isaiah is a man who is known as a prophet. แล้วในเช้าวันนี้นะครับเราจะดูพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่9นะครับพระคัมภีร์อิสยาห์เนี่ยเขียนโดยอิสยาห์ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า And he lived 700 to 800 years before Jesus shows up. แล้วก็อิสยาห์นะครับมีชีวิตอยู่ประมาณในช่วงประมาณ700 ถึง 800 ปีก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเป็นทารกนั้นนะครับ And yet he's going to write all kinds of things about Jesus. We call these prophecies. แต่แล้วนะครับคนนี้ที่มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูหลายร้อยปีเนี่ยก็จะได้บันทึกเรื่องราวของพระเยซูไว้ซึ่งในภาษาของเราเรียกว่าเป็นคำพยากรณ์นะครับ And so you can read through the book of Isaiah and you can find things about not only Jesus' birth but even things about his death and his resurrection. ฉะนั้นนะครับพระคัมภีร์อิสยาห์นะครับเราจะเห็นเรื่องราวมากมายที่บันทึกและพยากรณ์ไว้ถึงพระเยซูไม่เพียงแต่การเกิดของพระองค์นะครับแต่พูดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์แล้วก็การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ด้วย And since Christmas is about his birth, his coming into the world, I want to look at one of those prophecies. เนื่องจากคริสต์มาสนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นะครับเราก็จะมาพิจารณาแล้วก็ดูคำพยากรณ์เกี่ยวกับการบังเกิดของพระองค์ด้วยกันนะครับ So I want to invite you now to stand and we're just going to read this whole thing, Isaiah 9 verse 2 to 7. ฉะนั้นนะครับอยากจะขอให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับแล้วก็ผมจะอ่านพระคัมภีร์อิสยาห์นะครับบทที่9นะครับรวดไปเลยนะครับตั้งแต่ข้อ2ถึงข้อ7นะครับอิสยาห์นะครับบทที่9นะครับข้อที่2ถึงข้อที่7นะครับชนชาติที่ดำเนินในความมืดจะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชสว่างจะได้ส่องมาบนเขาพระองค์จะได้ทรงทวีชนในประชาชาตินั้นขึ้นพระองค์จะทรงเพิ่มความชื่นบานของเขาเขาทั้งหลายจะเปรมปรีต่อพระพักพระองค์ดังด้วยความชื่นบานเมื่อฤดูเกี่ยวเก็บดังคนเปรมปรีเมื่อเขาแบ่งของริบมานั้นแก่กันเพราะว่าแอกอันเป็นภาระของเขาก็ดีไม้พลองที่ตีบ่าของเขาก็ดีไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดีพระองค์จะทรงหักเสียอย่างในวันของคนมีเดียนเพราะรองเท้าทุกคู่ที่กระทืบไปอย่างสั่นสะเทือนและเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิตจะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านและท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์บิดานิรันดร์องค์สันติราชเพื่อการปกครองของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นและสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุดเหนือพระนั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ที่จะสถาปนาไว้และเชิดชูไว้ด้วยความยุติธรรมและด้วยความชอบธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาลความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้ Okay, you can have a seat. เชิญพิชมนั่งได้นะครับ So what I want to do is I want to move back through this verse by verse, but I actually want to look at a verse we didn't read first. That's verse 1. ก็สิ่งที่เราจะทำด้วยกันคือเราจะศึกษากันไปเรียงข้อเลยนะครับแต่ว่าจะเริ่มต้นจากข้อที่1นะครับซึ่งเป็นข้อที่เรายังไม่ได้อ่านด้วยกันครับ
ในอิสยาห์บทที่9นะครับข้อที่1นะครับบอกว่าเมืองนั้นซึ่งอยู่ในความแสนระทมดับไม่กลัดกลุ้มในการก่อนพระองค์ทรงนำแคว้นเสบุลุนและแคว้นนัฟตาลีมาสู่ความดูหมิ่นแต่ในการภายหลังพระองค์จะทรงกระทำให้หนทางข้างทะเลแคว้นฟากตอนตกของแม่น้ำจอร์แดนคือกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติให้รุ่งโรจน์ So Isaiah he begins by talking about these lands that are actually in the northern part of Israel, and I want to just give you the background behind that. ก็ในข้อที่1นะครับอิสยาห์เนี่ยเริ่มต้นโดยการพูดถึงแผ่นดินส่วนหนึ่งของอิสราเอลคือส่วนเหนือนะครับแผ่นดินทางภาคเหนือของอิสราเอลนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงเบื้องหลังให้ฟังนะครับ So if you read through the Old Testament, what you have is kind of you have the same story that happens over and over again. คือเวลาที่พี่น้องอ่านพระคัมภีร์เดิมนะครับปกติเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเราก็จะพบเรื่องราวที่เหมือนเดิมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในพระคัมภีร์เดิมนะครับ You have the people of God who are following God and walking with God and worshiping God, and then they kind of fall away from Him and they worship idols, and then they're punished, right? And they're taken into captivity by various enemies. And then they're liberated again. So it's the cycle. ครับก็เราจะเห็นตั้งแต่ว่าเราจะมีคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกมาให้ติดตามพระองค์ใช่ไหมครับแต่แล้วกลุ่มคนนี้ก็กบฏต่อพระเจ้านะครับได้หันไปนมัสการพระอื่นไปมีรูปเคารพใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บพระเจ้าก็ลงโทษเขาโดยการให้เขาไปเป็นเฉลยใช่ไหมครับแต่เสร็จปุ๊บพระเจ้าเมื่อเขากลับใจพระเจ้าก็ทรงไถ่ให้เขาออกมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับAnd so whenever they're punished, whenever God allows the enemy to come in, the enemy always wants to attack Jerusalem. และทุกๆครั้งนะครับที่พระเจ้าตีสอนพวกเขาโดยการอนุญาตให้ชนชาติอื่นมาบุกรุกพวกเขาจับเขามาสู้สงครามกับเขาเนี่ยศัตรูเหล่านี้นะครับก็มักที่จะอยากโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม Why would that be? เพราะอะไรครับBecause Jerusalem is the center of everything. It's the religious center. It's the culture center. It's where everything happens. เพราะว่ากรุงเยรูซาเล็มนะครับเป็นศูนย์กลางของอิสราเอลนะครับเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มทั้งนั้นเลย I'm pretty sure if somebody wanted to invade Thailand, it would be a good idea to hit Bangkok. ฉะนั้นก็เปรียบเทียบนะครับสมมติเมืองไทยของเรานะครับจุดยุทธศาสตร์ของเราคือที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับSo every time these invading armies would come, they would come through the north. ฉะนั้นนะครับทุกๆครั้งนะครับที่มีการรุกรานจากชนชาติอื่นๆเนี่ยการรุกรานเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากทางเหนือเสมอ And so the two cities that he mentions here, this region that he mentions here, this region knows what it is to have invading armies come in. แล้วก็ในข้อที่บทที่9ข้อที่1เนี่ยพูดถึงแผ่นดินทางภาคเหนือของอิสราเอลนะครับซึ่งแผ่นดินทางภาคเหนือของอิสราเอลเนี่ยเขาคุ้นเคยดีว่าการถูกบุกรุกรานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ This region and the people in it, they know what it is to lose all hope. คนที่นั่นนะครับเขารู้และคุ้นเคยดีกับความรู้สึกที่สิ้นหวัง They know what it is to suffer. เขารู้ดีว่าการที่จะต้องทนทุกข์นั้นเป็นยังไง They know what it is to say goodbye to loved ones. เขารู้ดีนะครับว่าการที่จะต้องลาจากคนที่รักไปเนี่ยเป็นยังไง Right, so it's a region that is acquainted with much grief. ฉะนั้นในส่วนแผ่นดินตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่คุ้นเคยกับความโศกเศร้ามากนะครับ But here he says, for this region and the people there will be no more gloom. แต่ว่าในข้อที่1นะครับอิสยาห์กำลังบอกว่าสำหรับคนที่อยู่ในแผ่นดินบริเวณเนี้ยจะไม่มีความโศกเศร้าอีกต่อไป That there is a time where God is going to make this region glorious. เขาบอกว่าจะมีเวลานะครับที่พระเจ้าจะทรงกระทำให้แผ่นดินตรงเนี้ยเป็นแผ่นดินที่รุ่งโรจน์ And we see more about that in verse 2 here. แล้วเราก็ได้เห็นการอธิบายเพิ่มเติมในข้อที่2นะครับ He says the people walking in darkness have seen a great light. On those living in the land of deep darkness, a light has dawned. เขาบอกว่าชนชาติที่ดำเนินความมืดจะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่บรรดาผู้ที่อาศัยในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชสว่างจะได้ส่องมาบนเขา And one thing I want you to notice about this, again, Isaiah is writing 700 years before Jesus comes. ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับอยากทบทวนความจำนะครับว่าอิสยาห์เขียนบันทึกเรื่องนี้ไว้700ปีก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมานะครับ But yet when you read this, it's in the past tense. แต่ว่าถ้าเกิดเราได้อ่านเนี่ยความจริงหลักไวยากรณ์เนี่ยจะบอกว่าเป็นพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับผม So he's writing about something that's going to happen, but he writes as if what is going to happen already has. คือพูดง่ายๆนะครับอิสยาห์เนี่ยเขียนพยากรณ์ถึงอนาคตใช่ไหม
แต่ว่าในขณะที่เขียนพยากรณ์ถึงอนาคตเขาเขียนเหมือนกับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันสำเร็จไปแล้วในอดีต So the question is, why would he do that? ฉะนั้นคำถามจึงเกิดขึ้นว่าทำไมเขาต้องเขียนลักษณะนี้ Because that's what you do when you are so certain of what is going to happen happening. สาเหตุนะครับก็เป็นเพราะว่าที่จะเขียนแบบนี้ได้ก็เพราะว่าต้องมั่นใจมากนะครับว่าสิ่งที่พยากรณ์ไว้เนี่ยมันจะสำเร็จอย่างแน่นอน Okay, so he keeps talking about this light breaking into the darkness. So the next question is, well, what exactly does darkness mean? ฉะนั้นนะครับในข้อที่2เนี่ยพูดถึงความสว่างที่จะส่องเข้ามาในความมืดนะครับแล้วก็เลยเกิดคำถามต่อมาว่าแล้วความมืดที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงอะไร Well, darkness, it means oppression. แน่นอนครับความมืดก็พูดถึงการกดขี่ข่มเหง It means that you were under the rule of somebody else. เป็นการที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่น Remember, this had happened, as I talked about, throughout the Old Testament in this particular region. อย่างที่ผมได้เล่าไปให้ฟังแล้วนะครับว่าทางภาคเหนือนะครับในพระคัมภีร์เดิมของอิสราเอลเนี่ยนะฮะ A region where time and time again the enemy had come in and destroyed them. เป็นพื้นที่ที่ศัตรูมาครั้งแล้วครั้งเล่ามาทำลายครั้งแล้วครั้งเล่าครับ So a light would mean to be delivered from that. ฉะนั้นเมื่อพูดถึงความสว่างส่องเข้ามาในความมืดก็หมายถึงว่าจะมีบางอย่างที่มาช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากการสถานการณ์แบบนั้นนะครับ To have the light come in would be getting your land back. การมีความสว่างส่องเข้ามาก็หมายถึงการได้แผ่นดินเนี่ยคืนกลับมา It would be to regain the freedom and the rights and the way of life that you had before. หมายถึงการที่ได้สิทธิเสรีภาพกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นเสรีชนเหมือนแต่ก่อน That's how God's people are looking at this. That's what they think is going to be happening. ฉะนั้นเมื่อคนของพระเจ้าได้อ่านข้อนี้เนี่ยพวกเขามีความหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเขา But Isaiah is actually, he has in mind something much greater than this. แต่แท้จริงนะครับอิสยาห์เนี่ยผู้เขียนเนี่ยเขามองเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกครับ Because he has in mind a sort of darkness that is much more dark than this. เพราะว่าอิสยาห์เนี่ยกำลังพูดถึงความมืดที่มืดยิ่งกว่าความมืดที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อีกครับ The darkness that they walk in is simply the physical reality of suffering. ความมืดเป็นความมืดที่พูดถึงความทุกข์ยากลำบากBut the darkness that he's speaking of is the spiritual reality of our sin. แต่สิ่งที่อิสยาห์กำลังเล็งให้เราคิดถึงที่จริงแล้วก็คือความมืดที่มืดที่สุดนั่นคือความมืดแห่งความบาป So he's not just talking about how you're suffering in this world. He's talking about how we are enslaved by our own sin. ฉะนั้นอิสยาห์เนี่ยไม่ได้พูดถึงความทุกข์ยากลำบากฝ่ายร่างกายที่เราแต่ละคนต้องเผชิญในโลกนี้เท่านั้นนะครับแต่พูดถึงสภาวะฝ่ายวิญญาณที่เราตกอยู่ภายใต้อนุภาพของมารร้ายและความบาป And you know the very reason that they find themselves oppressed physically is because they're oppressed spiritually. และแท้จริงนะครับสาเหตุที่ฝ่ายร่างกายของเขาจะต้องทนทุกข์ยากลำบากเนี่ยเพราะฝ่ายวิญญาณของเขาเนี่ยตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้นั่นแหละLike when we give ourselves to sin, bad things just naturally happen. เพราะเมื่อมนุษย์เรานะครับยอมตัวให้กับความบาปนะความทุกข์ก็ตามมา So these guys, they decided time and time again, we're going to follow our own ways. หลายครั้งนะครับในพระคัมภีร์พูดถึงคนเหล่านี้เขาหลงไปตามทางของตัวเอง We're not going to rely on God. We're going to rely on ourselves. บอกจะไม่พึ่งพาเจ้าจะขอพึ่งพาตัวเอง We're going to trust in the false gods of the nations. เราจะเชื่อพระเทียมเท็จของบรรดาประชาชาติ rather than trust in the one that revealed himself to us. แทนที่จะนมัสการพระองค์ผู้นั้นที่สำแดงพระองค์เองแก่เราทั้งหลาย So this is the thing, the foreign enemies and any foreign enemies that we face or physical enemies that we face today, that's not the real problem. ฉะนั้นเราทั้งหลายก็เช่นกันนะครับสิ่งที่เราเผชิญในทุกวันนี้สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตานะครับจริงๆแล้วเหล่านี้มันไม่ได้เป็นศัตรูที่แท้จริงของเรานะครับ The greatest problem facing every human being is not other human beings. ปัญหาที่มนุษย์พบหรือปัญหาที่มนุษย์เจอจริงๆแล้วก็คือไม่ได้เป็นปัญหาที่มาจากมนุษย์คนอื่นครับ The greatest problem facing every human being is sin. ปัญหาที่มนุษย์ทุกคนเผชิญแท้จริงแล้วก็คือปัญหาของความบาป And it's a great problem because there's nothing that you or I can do to be rid of it. และปัญหานี้เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากเพราะเป็นปัญหาที่ไม่มีมนุษย์คนหนึ่งคนใดสามารถช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากปัญหานี้ได้เลย There's nothing you or I can do to deliver ourselves from it. ไม่มีอะไรที่คุณและผมจะทำได้ด้วยตัวเองเพื่อจะช่วยให้ตัวเองของเราเนี่ยพ้นจากความบาปได้เลย And that's what Isaiah is talking about when he speaks of the light.
ฉะนั้นนั่นเป็นสิ่งที่อิสยาห์อยากจะให้เราคิดถึงเมื่ออิสยาห์กำลังพูดต่อไปถึงความสว่าง That we cannot produce light in ourselves to overcome the darkness. คือเราทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถเป็นความสว่างให้กับตัวเองเราไม่สามารถสร้างความสว่างให้กับตัวเองที่จะชนะความมืดที่ปกคลุมอยู่ได้ There must be a light that comes into this world and shines. จะต้องมีแสงสว่างที่มาจากเบื้องบนเนี่ยที่ส่องเข้ามาทำลายความมืดนั้น And that someone is Jesus Christ. และอิสยาห์กำลังบอกว่าความสว่างที่พูดถึงนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ This is why when we read through the Gospel of John, he announces that he is the light of the world, and in Jesus is life. ฉะนั้นนะครับเป็นเหตุผลให้พระคำยอห์นนะครับเปิดมาบทที่1ก็พูดเลยว่าพระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกและพระองค์ในความสว่างของพระองค์เนี่ยเราทั้งหลายก็ได้พบชีวิตด้วยBecause when Jesus comes along, people are recognizing this is the one Isaiah spoke of. และเมื่อพระองค์เสด็จมานะครับมีหลายคนนะครับที่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นผู้นั้นแหละที่อิสยาห์พยากรณ์ถึง The one that wouldn't just solve some of our earthly problems. พระองค์ไม่ได้มาแค่ช่วยปัญหาที่เราเผชิญในโลกนี้เท่านั้น The one that would once and for all come in and deal with our spiritual problem. แต่พระองค์เป็นผู้นั้นที่เสด็จมาครั้งเดียวเป็นพอเพื่อจัดการกับปัญหาฝ่ายวิญญาณของเรา If you remember, there's in the Christmas story, Joseph has his doubts about, hey, I haven't done anything with Mary, and yet she's pregnant. What's going on here? พี่น้องจำเรื่องราวของโยเซฟได้ครับในคริสต์มาสแรกใช่ไหมครับโยเซฟบอกว่ามั่นกันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอยู่ดีๆมารีท้องแล้วนะฮะ And an angel comes to him in a dream. แล้วก็มีทูตสวรรค์ปรากฏกับเขานะครับในความฝันAnd the angel tells him, "You shall call him Jesus, for he will save his people from their sin." แล้วทูตสวรรค์ก็บอกโยเซฟว่าจงเรียกนามของผู้นี้ที่จะเกิดมาว่าเยซูเพราะว่าท่านจะเป็นผู้ปลดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขา So when we see these trees all across Bangkok and all the shopping malls, ฉะนั้นทุกครั้งที่เรามองเห็นต้นไม้เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือตามห้างสรรพสินค้านะครับ when we think about the wonder and the magic of Christmas, เมื่อเรานึกถึงความรู้สึกที่มหัศจรรย์ต่างๆที่มาพร้อมกับเทศกาลวันคริสต์มาสเนี่ย that's what the wonder is. นั่นเป็นความชื่นชมยินดีนะครับ That there is somebody, a light, who has come into the world to deliver us from sin. เพราะว่าเราชื่นชมยินดีก็เพราะว่ามีผู้หนึ่งที่เป็นความสว่างเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อช่วยเราให้พ้นจากความบาป That's what sets Jesus apart from everyone else. และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พระเยซูคริสต์นะครับแตกต่างจากพระอื่นหมดเลย That's what makes this faith different from every other. นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ความเชื่อของเราแตกต่างกับจากความเชื่ออื่นThat we know the living God who breaks into this world himself. เพราะเรารู้จักกับพระเยซูพระเจ้าผู้ได้ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้ด้วยตัวพระองค์เอง And he comes to us and says, you don't have to be the one to deliver yourself. และพระองค์บอกกับเราว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนนั้นที่คอยช่วยเหลือตัวเองให้รอด He comes to us and says, you can't possibly do it. เพราะว่าคุณช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้อยู่แล้ว But I've sent my son. แต่ว่าพระองค์ได้ส่งพระบุตรของพระองค์มา So Isaiah, he expounds upon this in verses 3 to 5. ฉะนั้นอิสยาห์นะครับอธิบายต่อไปนะครับในข้อที่3ถึงข้อที่5นะครับ I'm not going to read it all again, but in the beginning of verse 3, he really summarizes it. แล้วก็จะไม่ได้อ่านทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าในตอนต้นของข้อที่3เนี่ยเหมือนกับเป็นสรุปอีกทีนึงนะครับ He says, you have enlarged the nation and increased their joy. บอกว่าพระองค์ได้ทรงทวีชนในประชาชาตินั้นขึ้นพระองค์จะทรงเพิ่มความชื่นบานของเขา And there's a song that we just sung about this, right? แล้วก็เมื่อกี้เราก็ได้ร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะครับ Joy to the world. เพราะว่าความสุขเต็มปีมีแก่ชาวโลกRight, and this is really big news because it's not joy to the Jews. และมันน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าความชื่นชมยินดีนี้ไม่ได้มีแก่คนยิวอย่างเดียวนะครับ It's not joy to just people living in the Middle East. ไม่ใช่ความชื่นชมยินดีที่จะมาถึงเฉพาะคนที่ตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับ Certainly not just joy to Westerners, as much as Thai people might think that's the case. แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่ความสุขเต็มปีที่จะมาถึงคนตะวันตกนะครับตามที่คนไทยคิดนะฮะIt's joy to the world. แต่เป็นความชื่นบานที่จะมาถึงคนทั้งปวง So back in Genesis, God had made this man named Abram this promise. ในพระคัมภีร์ปฐมกาลนะครับพระเจ้าได้ทรงประทานพระสัญญากับคนหนึ่งที่ชื่ออับราฮัมนะครับ He told him that all of the people of the world would be blessed through him. พระองค์สัญญาว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลกเนี่ยจะได้รับพระพรเพราะเขาAnd Jesus is the fulfillment of this promise. และพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับทรงเป็นผู้ที่ทำให้คำพยากรณ์หรือคำสัญญานั้นเป็นจริง
all the nations are now blessed. All the people living are blessed because they have the opportunity to be delivered from sin through Jesus Christ. ตอนนี้นะครับบรรดาประชาชาติเนี่ยสามารถรับพรของพระเจ้าได้โดยการเดินทางพระเยซูคริสต์มารับความรอดจากพระองค์ Right, and so for the last 2,000 years, what's happened because of Jesus, the kingdom of God has done nothing but expand. ฉะนั้นโดยพระเยซูคริสต์นะครับใน 2,000 ปีที่ผ่านมาอาณาจักรของพระองค์ก็ขยายทวีมากขึ้นไปเรื่อยๆ And when the kingdom expands, when it gets bigger, God gets more glory. และเมื่อแผ่นดินของพระเจ้าถูกขยายออกไปนะครับพระสิริพระเกียรติก็เป็นของพระองค์ด้วยเช่นกัน And if God receives more and more glory, then you and I are led to rejoice all the more. และเมื่อพระองค์ได้รับเกียรติมากยิ่งขึ้นนะครับเราทั้งหลายก็ชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน So in one sense, our joy is increased because of what He's done for us on a personal level. ฉะนั้นในแง่หนึ่งนะครับเราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดีเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้กับเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวนะฮะ Right? Every single one of us, we fall on our knees before the Father because He sent His Son and delivered us, and we couldn't do that ourselves. ถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราที่เรานมัสการพระเจ้าก็เพราะว่าพระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาในโลกเพื่อไถ่เราซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำให้กับตัวเองไม่ได้ And so, because of His grace, because of His mercy, individually we rejoice. ฉะนั้นโดยพระคุณพระกรุณาของพระองค์นี้นะครับเป็นเหตุผลให้เราทั้งหลายเนี่ยชื่นชมยินดี And of course, collectively as the church, we rejoice. และในเช่นเดียวกันเรามารวมกันที่นี่ก็เพราะเราชื่นชมยินดี But we also rejoice because as the kingdom of God grows, we know that God gets more glory, and that is worthy of rejoicing. และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรายิ่งชื่นชมยินดีมากขึ้นเมื่อเราเห็นแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยได้ขยายออกไปและพระเจ้าเนี่ยได้รับเกียรติมากยิ่งขึ้น All right, so how is this light, Isaiah speaking, how is this light going to come into the world? ฉะนั้นนะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วความสว่างเนี่ยที่เข้ามาในโลกเนี่ยจะเข้ามาในโลกยังไง And what is the nature of the light? แล้วลักษณะของความสว่างนี้เป็นอย่างไร You put it like this, what characterizes the light? ก็อาจจะพูดถึงได้เป็นลักษณะของความสว่างนะครับ We read about that in verse 6. เราจะเห็นในข้อที่6ครับ For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. ในข้อที่6นะครับบอกว่าด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านและท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช So what I want to do with the rest of our time this morning is I want to kind of zoom in on these 4 titles. ฉะนั้นนะครับในสิ่งเวลาที่เหลืออยู่ในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะให้เราเนี่ยพินิจพิจารณาเป็นพิเศษสำหรับพระนาม4พระนามนี้นะครับ So we did a series called Name Drop. I don't know if you guys remember. น้องจำได้ไหมครับเราเคยศึกษากันในซีรีส์ที่บอกว่าเกี่ยวกับพระนามของพระเจ้านะครับ And we talked about this how Jesus has many titles. แล้วก็บอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงมีพระนามมากมายนะครับ Like even when we sing about Jesus Christ, we realize that Christ is not a last name, right? ก็อย่างเช่นพอเราพูดถึงพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเรารู้ใช่ไหมครับว่าคำว่าคริสต์เนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นนามสกุลของพระเยซูนะครับ Right? We realize that Christ is a title. คำว่าคริสต์เนี่ยเหมือนกับตำแหน่งหรือเป็นคำอธิบายพระองค์นะครับ And he had many titles like this, Lamb of God. แล้วก็มีอีกหลายคำที่อธิบายถึงพระองค์อย่างเช่นพระองค์ทรงเป็นพระเมสโปรดกเป็นลูกแกะของพระเจ้า The Alpha and the พระ Omega. องค์เป็นปฐมและเป็นอัลฟาโอเมก้านะครับ The beginning and the end. ปฐมและเบื้องปลายนะครับ The light of the world. พระองค์เป็นความสว่างของโลก Right, so and much more than this, he has all kinds of titles. And here Isaiah, he gives us 4 more. และในข้อนี้นะครับอิสยาห์พูดถึงอีก4คำที่บรรยายถึงพระองค์นะครับ So the first title is this title of Wonderful Counselor. คำแรกนะครับคือคำว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ Now, in the original language, the language of Hebrew, ในภาษาเดิมนะครับเป็นภาษาฮิบรูครับ this word for wonderful is actually really the word wonder. คือคำว่ามหัศจรรย์เนี่ยนะครับในภาษาฮิบรูมันเป็นคำว่า wonder นะครับก็คือพูดถึงความน่าตื่นตาตื่นใจความมหัศจรรย์ความพิศวงอะไรอย่างเงี้ยครับผม So it's this idea of he is one who when you stand before him you are in awe of him. คือเป็นคำที่อธิบายเมื่อเราเหมือนกับลักษณะที่เมื่อเราได้เห็นบางสิ่งที่มันการตามากอ่ะเรายืนแล้วแบบตะลึงพึงเพลิดไปครับ And for the most part throughout the Old Testament when this word is used,
It's a word that can only describe who God is. แล้วก็ปกตินะครับในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยจะใช้คำนี้เนี่ยคู่กับพระเจ้าเท่านั้นคือจะไม่ใช้กับอย่างอื่นเลยนะครับ So it's somebody that puts you in awe in a way that no human being can. ฉันกำลังจะพูดถึงความมหัศจรรย์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีมนุษย์คนอื่นใดที่จะทำให้เรามหัศจรรย์อย่างนี้ได้ต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นนะครับ And then you look at the second word. แล้วอีกคำหนึ่งนะครับ And that's a word that in biblical times has two different types of uses. ก็คำว่าที่ปรึกษานะครับก็ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยพูดถึงการมีลักษณะการใช้คำนี้อยู่2แบบครับ So one of them is to be somebody who kind of advises a king or a political type of person. นั้นที่ปรึกษานะการใช้แบบแรกก็คือจะใช้ถึงเป็นแบบที่ปรึกษาของกษัตริย์นะครับ So if we kind of went to the Thai king, does he have some people underneath him that he kind of asks advice from? ปกตินะครับอย่างเช่นที่เมืองไทยของเราก็น่าจะมีนะครับที่คนที่จะคอยให้คำปรึกษากับพระมหากษัตริย์ของเราในเรื่องต่างๆนะครับ Does he kind of surround himself with some really smart people, some people that might help him to rule? แล้วพี่น้องคิดว่าคนที่จะมาเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ต้องฉลาดต้องมีสติปัญญาไหมครับ Yeah, like presidents and kings and people at the top, they all, if they're wise, they have people like this. แน่นอนนะครับว่าคนเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญามาก So that's one way in which Jesus is a counselor. He is this great advisor. ฉะนั้นพระเยซูคริสต์เองพระองค์ก็เป็นคนผู้ที่มีสติปัญญามาก This advisor who's going to counsel you and give you advice that only could come from God Himself. และพระองค์จะทรงให้คำปรึกษาคำแนะนำกับเราในลักษณะที่มีแต่พระองค์เท่านั้นที่ให้กับเราได้ Now the other way that you can be a counselor. อีกคำหนึ่งนะครับที่พูดถึงคำว่าที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ And Ruth and Praset and Ek and some of you guys, you know something about this. ก็เป็นคำที่ผู้ปกครองประสิทธิ์รุดเองแล้วก็อาจารย์เอกรวมถึงหลายๆคนอาจจะเข้าใจดีนะครับ Is that you can be a counselor in a legal sense. ก็คือเป็นที่ปรึกษาในเชิงของเป็นนักกฎหมายนะครับ And that means you're going to be somebody who represents and advocates for somebody else. แล้วเวลาที่มีคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นนักกฎหมายก็แสดงว่าคนนั้นน่ะเขาจะว่าความสู้ความแทนเราถูกไหม And I think we've talked about this word before. จริงๆผมเคยอธิบายคำนี้ไปแล้วนะครับ How if I were to be convicted or if I were to be charged with some kind of crime in Thailand. สมมุติว่าผมถูกฟ้องนะครับที่เมืองไทยนะครับผม What if I just walked into that courtroom alone? พี่น้องคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดผมไปว่าความให้กับตัวเองฮะ What if I just said, I'm going to go in there and I'm going to defend myself? พี่น้องคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมบอกว่าเอาล่ะงั้นผมขอสู้ความให้ตัวเองก็แล้วกัน How do you think that's going to go? พี่น้องคิดว่าผลลัพธ์จะดีไหมฮะ It's not going to be good for me. คงจะไม่ดีสำหรับผมแน่นอนเลยนะฮะ Right now, even if they don't even have evidence, it's not going to be good for me. ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีหลักฐานอะไรเลยผมก็อาจจะเอาตัวไม่รอดเลยนะครับผม They're just going to look at me and look at the empty chairs next to me and say guilty. เขาเผลอๆก็มองผมแล้วก็ดูว่าเก้าอี้ข้างๆผมก็เป็นที่ว่างนะครับแล้วก็บอกว่าผิดเลยแล้วกันถ้างั้น And you guys would be visiting me and bringing me food for the rest of my life. แล้วพี่น้องก็ต้องเอาข้าวผัดโอเลี้ยงมาเยี่ยมผมด้วยนะครับผม All right, so now if you look at the other side and say we are in a courtroom and we do have a defender. แต่ถ้าพี่น้องลองจินตนาการภาพอยู่ในศาลใช่ไหมครับแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่สู้ความแทนเรา What kind of a defender, what kind of a counselor do we have in Christ? ในพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาให้เราลักษณะไหนครับ We have the very best one that there ever was. คือพระองค์เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้เลยนะครับ We have the only one that can win the case. ผู้นี้นะครับสามารถให้เราชนะคดีได้อย่างแน่นอนนะครับ Right, because all of us, this is the thing, we're all going into the courtroom and there is a mound of evidence. เพราะว่าวันหนึ่งนะครับเราทั้งหลายก็จะต้องปรากฏต่อหน้าผู้พิพากษานะครับแล้วก็มีหลักฐานมากมายที่ปรักปรำเรา Like the judge is reading off the charges, and it's like, man, is he ever going to stop reading? เราอาจจะวันนั้นที่มีคำพิพากษามาเวลาอ่านคำฟ้องนะครับเราอาจจะโหมเมื่อไหร่จะอ่านจบสักทีนึงทำไมคำฟ้องมันยาวเหลือเกิน And see, just one charge against us would be enough to separate us from God forever. เพราะแท้จริงนะครับเพียงแค่ข้อเดียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะถูกพิพากษาตัดสินให้ถูกแยกจากพระเจ้าตลอดนิรันดร์ได้อยู่แล้ว But see, most of us, I think all of us, we have
much more than one. แต่ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับผมนะครับผมคิดว่าคนส่วนมากก็มีมากกว่า1ข้อหานะครับผม As I said, he might spend hours and hours reading the list of things. ถ้าเกิดจะต้องมานั่งอ่านนะครับความผิดของเรานะครับอาจจะต้องใช้ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่านะครับจนกว่าจะอ่านครบนะครับผม And there's no good argument that we're going to come up with. และเราไม่มีเหตุผลใดๆจะไปต่อสู้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ Legally, we're all going to stand there and we're guilty as charged. คือเราเนี่ยสมควรก็เขาเรียกว่าผิดตามฟ้องเต็มๆแน่นอนนะครับผม But what we have in Jesus แต่สิ่งที่เรามีในพระเยซูคริสต์นะครับ is we have somebody who actually takes our record and then he takes that upon himself. พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงรับข้อหาเหล่านั้นน่ะไว้ที่พระองค์เอง And then he takes his record and he says, I'm going to introduce this into the evidence. แล้วแทนที่กับสิ่งเหล่านั้นนะครับพระองค์ก็เอาประวัติอันสมบูรณ์แบบของพระองค์มาใส่แทนที่ของเรา And then the judge, rather than looking at your life and my life and the charges that were held against us, ฉะนั้นแทนที่ผู้พิพากษาจะดูข้อหาต่างๆและประวัติต่างๆที่เป็นความผิดของเราเนี่ยนะครับ the father, he looks at the record of his son. เจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาเนี่ยก็ดูประวัติของพระเยซูคริสต์ And so declares not guilty. แล้วก็ตัดสินของเราว่าไม่มีความผิด Right? So this is the beautiful thing that he does as our counselor. ฉะนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับที่พระองค์ทรงกระทำให้เราในฐานะที่เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ On the one hand, we can lean into him and not lean into our own understanding. เราสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ไม่ได้พึ่งพาสติปัญญาความรอบรู้ของตัวเอง There's been so many times in my life where I thought, I'm going to solve some kind of problem. I'm going to figure something out. I'm going to get out of this mess. I'm going to use my own intellect. บ่อยครั้งมากนะครับในชีวิตของผมเวลาที่ผมมีปัญหาเนี่ยผมพยายามแก้ปัญหาโดยใช้สติปัญญาของตัวเอง Does that usually go well for me? และพี่น้องคิดว่าทุกครั้งที่ผมใช้สติปัญญาของตัวเองมันจบดีไหมฮะ No, it does not. ไม่ค่อยดีนะฮะ But I can tell you, every time that I actually go with what the Word says, แต่ผมบอกได้เลยนะครับทุกครั้งที่ผมเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า it's not usually the easiest thing to do. คำปรึกษาของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่คำปรึกษาที่เขาเรียกว่าที่ง่ายที่สุดเสมอไปครับ It sometimes seems very counterintuitive. บางครั้งสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำเนี่ยมันตรงข้ามกับสัญชาตญาณของเราทั้งหมดที่บอกให้เราทำ Like sometimes I think if I do this, I'm going to get laughed at. I'm going to be mocked. Bad things are going to happen to me. บางครั้งผมคิดว่าถ้าเกิดผมเชื่อฟังเนี่ยโอ้โหจะต้องมีคนมาดูถูกหัวเราะเยาะผมแน่เลยหรือบางครั้งอาจจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเป็นผลตามมาแน่เลย But I come out on the other side knowing that was the wisest thing that I could have possibly done. แต่ทุกครั้งที่เชื่อฟังนะครับผลลัพธ์ออกมานะครับเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอ It's good counsel. มันเป็นคำปรึกษาที่ดีมาก And on the other hand, as we talked about, we absolutely need him to be our advocate. ฉะนั้นนะครับเราทั้งหลายต้องการพระองค์เป็นที่ปรึกษาของเรา And if you're here today and you're kind of on the fence and you haven't really come into the kingdom yet, ฉะนั้นนะครับบางคนที่ในวันนี้อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซู and you think you're going to kind of stand on your own spiritual and moral record, แล้วก็กำลังคิดว่าไม่เป็นไรเราก็เป็นคนดีเราสามารถใช้ความดีของตัวเราก็พอแล้ว trust me, I thought that I was going to do that at one time too. เชื่อผมนะครับผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นนะครับ That works pretty well if you compare down. ซึ่งเหตุผลที่เราคิดว่าความดีของเราก็พอเนี่ยโอเคในแง่หนึ่งมันก็พอถ้าเกิดเราเทียบตัวเองกับคนที่แย่กว่าเราถูกไหมครับ It works pretty well if you look at Hitler, if you look at some of the most evil people that ever lived and say, well, I'm pretty good comparatively. คือถ้าเกิดเรามองเทียบตัวเองกับฮิตเลอร์หรือคนชั่วร้ายที่เคยมีชีวิตอยู่เนี่ยเราอาจจะคิดว่าตัวเราก็พอใช้ได้นะ But it never works when you compare up. แต่มันไม่เคยได้ผลเลยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าเรา None of us look very good when we look and compare ourselves to Jesus. และเมื่อเราเทียบตัวของเรากับพระเยซูนะครับ Right? So มันไม่ดีกับเราแน่นอน God demands perfection and none of us has that going on. เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกร้องก็คือความสมบูรณ์แบบและไม่มีใครสักคนหนึ่งนะครับที่สมบูรณ์ So Jesus takes our imperfection and gives us His. ฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงรับเอาความไม่สมบูรณ์ที่เป็นของเราไปไว้ที่พระองค์เองและพระองค์ก็ให้ความสมบูรณ์ของพระองค์นั้น Okay, second title. อันที่สองนะครับ He's called Mighty God. พระองค์ทรงถูกเรียกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับ So in the original language, this literally means God the conquering hero. ในพระคำในภาษาเดิมนะครับแปลว่า
พระเจ้าผู้ชนะนะครับผม And this is who God had shown himself to be throughout the Old Testament. แล้วก็ในพระคัมภีร์เดิมครับพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองลักษณะนั้นเนี่ยนักรบผู้มีชัยชนะเนี่ยเสมอ When his people are in dire straits, when they're under oppression, even the times that they led themselves right into it. บางครั้งนะครับบ่อยครั้งนะครับในพระคัมภีร์เดิมที่ชนชาติของพระเจ้าเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่แพ้แน่นอน God always rescues them. แต่พระเจ้าก็ช่วยพวกเขาเสมอ He always delivers them. พระเจ้าทรงไถ่เขาเสมอ Right? He always conquers on their behalf. พระเจ้าทรงพิชิตศัตรูเหล่านั้นแทนที่พวกเขา But what he's doing in the person and the work of Jesus และสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำผ่านพระเยซูคริสต์นะครับ is he is conquering not just these physical enemies, he's conquering sin and death. คือพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงแต่พิชิตศัตรูที่เรามองเห็นเท่านั้นแต่พระองค์ทรงพิชิตศัตรูที่เรามองเห็นคือความบาปแล้วก็มารซาตานด้วย He's not just changing our physical state, he's changing our spiritual state. พระองค์ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยสิ่งที่เรามองเห็นแต่เป็นสถานการณ์ฝ่ายวิญญาณด้วย Delivering us from spiritual darkness and into the kingdom of light. พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากความมืดมาสู่ความมหัศจรรย์ของพระองค์ And so if he can and he has defeated the greatest enemy that we have, what else can this Jesus conquer? ฉะนั้นถ้าเกิดพระเจ้าได้ทรงพิชิตศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะเผชิญได้แล้วพระองค์สามารถพิชิตอย่างอื่นให้กับเราได้ด้วย Right. I think all of us we have this tendency to try to solve all of our own problems before we consult God. บ่อยครั้งนะครับเราพยายามที่จะแก้ปัญหาของเราด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ได้ไปหาพระเจ้าด้วยซ้ำนะครับ Right, like if you get into some kind of fight, you have some kind of a huge issue going on in your life. บางคนอาจจะมีปัญหาบางอย่างในชีวิต If you're like me, you play it back in your mind 10 times over. ถ้าพี่น้องเป็นเหมือนผมนะครับผมก็จะเก็บเอาเรื่องนี้มานั่งคิดในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ You analyze it. แล้วก็มานั่งวิเคราะห์เอานะฮะ You think about how you're going to solve แล้วก็ the problem. เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง You fight so many battles alone. เราพยายามที่จะสู้กับปัญหาเหล่านั้นลำพัง And more that you do that, and the longer you do that, and the older you get, แต่ยิ่งเราทำแบบนั้นมากเท่าไหร่ยิ่งเรามีอายุมากขึ้นเท่าไหร่ you realize how tired you are. เราก็จะยิ่งพบว่ายิ่งเราทำมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเหน็ดเหนื่อยมากเท่านั้น How exhausting that is. เหนื่อยจริงAnd you wonder, man, can I even keep fighting? แล้วก็เกิดความสงสัยนะครับว่าโหจะสู้ต่อไหวไหม And I think that's one thing that we need as we think about Jesus' coming. และนั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับเมื่อเราคิดถึงว่าพระเยซูเสด็จมา We need to realize that when he comes, he says, you can stop fighting. เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์บอกกับเรานะครับว่าไม่ต้องสู้อีกต่อไปแล้ว There's a verse in the Old Testament talking about when David conquered the giant Goliath. ในพระคัมภีร์เดิมนะครับมีเล่าเรื่องของดาวิดพิชิตโกลิอัทนะฮะ Because it wasn't David who did it, right? แต่จริงๆแล้วผู้ที่ชนะนั้นไม่ใช่ดาวิดใช่ไหมฮะ Like he had somebody with him. มีผู้หนึ่งที่อยู่กับดาวิดถูกไหมฮะ And so this reoccurring idea in the Old Testament is the battle belongs to the Lord. แล้วก็เป็นสิ่งที่ปรากฏชัดในพระคัมภีร์เดิมเลยนะครับว่าการต่อสู้นั้นเป็นของพระเจ้า Right. So we have one in God the Father who is reigning right now in heaven. ฉะนั้นเรามีพระเจ้านะครับผู้ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งในสวรรค์นะครับ We have Jesus who is at his right hand. เรามีพระเยซูคริสต์อยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า And throughout the New Testament we are told that Jesus is seated at his right hand. แล้วก็ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับบรรยายว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงประทับนั่งอยู่เบื้องขวาของพระเจ้านะครับ It's important to know that he's seated. Why is that? แล้วก็เป็นภาพที่การที่พระองค์ทรงนั่งเนี่ยเป็นอิริยาบถที่สำคัญนะครับ Because after we have accomplished something, when something is finished, เพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะครับสมมุติว่าทำงานเสร็จแล้วนะฮะ when a king has come back to his kingdom having conquered, เมื่อกษัตริย์ออกไปรบแล้วมีชัยชนะกลับมาที่อาณาจักรของตัวเองแล้วเนี่ย they might have a party. ก็แน่นอนคงจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ People might bow at his feet. ก็จะมีคนมาก้มกราบพระองค์ But eventually, you know what he does? แต่รู้ไหมครับเมื่อทั้งหมดเหล่านี้จบลงกษัตริย์จะทำอะไร He sits on his throne ก็จะนั่งที่บัลลังก์ and he puts his feet up แล้วก็ยกขาขึ้นเลยนะ
and he knows he can relax now. แล้วก็รู้ได้ว่าตอนนี้สามารถพักสงบได้แล้ว And that's what Jesus is doing. และนั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำอยู่ Because he has already conquered. เพราะว่าพระเยซูชนะแล้ว Right? And now what's he done for us, each one of us? และสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้เราแต่ละคนนะครับ This mighty God who is there in heaven, the person of the Father and the person of the Son. พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย has put the person of the Holy Spirit within us. ทรงได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่กับเราเนี่ย So we need this reminder of who is with us, who is for us, and who is in us. ฉะนั้นนะครับเราจะต้องเตือนตัวเองเสมอว่าผู้ใดอยู่ฝ่ายเรานะครับและผู้ใดอยู่ในเรา It is God, the conquering hero. ก็คือพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิชิตนั่นเอง All right, next title. ต่อมานะครับ Everlasting Father. พระบิดานิรันดร์ All right, now I think this is the title when people read through this text, they can get very confused. ก็เวลาที่คนอ่านตรงนี้นะครับว่าพระเยซูเป็นพระบิดานิรันดร์ก็บางคนอาจจะงงนะครับ Why is that? เพราะอะไรฮะ Because we just talked about the Trinity, right? เพราะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงตรีเอกานุภาพใช่ไหมครับ This mysterious concept where God exists in three persons. ก็คือว่าที่พูดถึงว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นตรีเอกานุภาพคือว่าพระองค์เนี่ยทรงดำรงอยู่ในสามพระภาค The Father, the Son, and the Holy Spirit. พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ So you read this text and you're like, why would Jesus be referred to as Father? ฉะนั้นบางคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมพระเยซูเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นพระบิดานิรันดร์ Well, don't confuse what Isaiah is saying here. ไม่ต้องงงนะครับในสิ่งที่อิสยาห์บันทึกไว้นะครับ He's not calling Jesus the Almighty Father. He's not calling him the Father in heaven. คือตอนนี้ไม่พูดถึงว่าอิสยาห์ไม่ได้กำลังอ้างไปถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาในสวรรค์อย่างนั้นนะฮะ It's more the idea of he wants us to think in earthly terms of what fathers are like. แต่ว่าอิสยาห์กำลังจะให้เราคิดถึงคำว่าบิดาหรือคำว่าพ่อในลักษณะที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะฮะ And not bad fathers, right? แน่นอนนะครับไม่ใช่หมายถึงพ่อที่ไม่ดีนะครับ He wants us to have the idea of what a really good father is like. แต่อยากให้เราคิดถึงพ่อที่ดีนะครับว่าพ่อที่ดีนั้นเป็นยังไง Right? And good fathers, they're patient, they're merciful, they're compassionate, they're full of love. และพ่อที่ดีนะครับก็จะต้องเป็นคนที่อดทนมีความรักความเมตตา So sometimes fathers, including myself, especially maybe myself, ฉะนั้นนะครับคนที่เป็นพ่อนะครับซึ่งรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ we don't exhibit this very well. พวกคุณพ่อทั้งหลายนะครับบางทีเราก็ไม่ค่อยสำแดงคุณลักษณะที่ดีเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ Right? We fail a lot. เราก็ล้มเหลวหลายครั้งนะครับ But the idea of this text is to envision fathers on their best days. แต่ว่าในข้อนี้กำลังอยากจะให้เราคิดถึงคนที่เป็นพ่อในวันที่แบบที่ดีที่สุดอ่ะ When they empathize and sympathize and they're tender and good. เป็นพ่อที่เห็นอกเห็นใจเอาใจใส่แล้วก็ดี So anybody else have a son that calls you the best dad in the world? ใครคนที่มีลูกนะครับคนที่เป็นคุณพ่อนะครับใครลูกของใครบ้างที่เคยบอกเราว่าคุณเป็นคุณพ่อที่ดีที่สุดในโลกมีไหมฮะ I know you're out there. ผมว่าต้องมีแน่ๆเลยนะ You just have a different way of saying it. แต่ก็อาจจะใช้วิธีการพูดไม่เหมือนกันนะฮะ But we all, like those of us who are fathers, we have sons that think the world of us. คือส่วนใหญ่คนที่เป็นลูกนะครับก็คิดว่าพ่อเนี่ยเจ๋งที่สุดในโลกแล้วอะไรประมาณนี้นะ And their idea about how good we are is probably a little bit different of how good we actually are. แล้วก็สิ่งที่ลูกคิดเนี่ยความคาดหวังของลูกเนี่ยมักเกินความเป็นจริงว่าเราเป็นยังไงถูกไหมฮะ And so when my son writes me a card and says, "Dad, you're the best dad in the world." เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกชายของผมนะครับเขาเขียนการ์ดมาให้ผมนะครับบอกว่าโหคุณเนี่ยเป็นพ่อเนี่ยเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลกเลย I often make a liar out of him. ผมนะครับก็ทำให้ลูกผมเป็นคนโกหกไปเลยนะฮะ Right? And he learns that's not actually true, but I think he'll keep believing it. ก็ถึงแม้ว่าผมจะไม่เป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าลูกก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะฮะ But the truth is, try as we might, we're going to let our children down. แต่ประเด็นก็คือว่าไม่ว่าเราเนี่ยที่เป็นคุณพ่อเนี่ยจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามนะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำให้ลูกของเราผิดหวัง It's impossible for us to always 100% of the time be there for them. คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะ 100% เลยที่เราจะสามารถทำเพื่อลูกได้ตลอดเวลาแบบนั้น We're not always going to listen to them. จะมีบางครั้งที่เราอาจจะไม่ได้ฟังลูก Unfortunately, we're not always a source of comfort for them. บางครั้งเราก็ไม่สามารถปลอบใจลูกได้ทุกครั้ง
We can pray that we would be loving and gracious and merciful. เราอาจจะอธิษฐานนะครับบอกว่าขอให้ข้าพระองค์เป็นคนที่มีความรักมีเมตตามีกรุณา We better pray that we would be fathers that they always confide in. แล้วก็เราควรจะอธิษฐานนะครับเราอยากจะเป็นพ่อที่ลูกเนี่ยไว้ใจได้เสมอ That they can eternally trust. แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ลูกเนี่ยสามารถไว้ใจได้ตลอดไปเป็นนิจ Eternally put their faith in. แล้วก็สามารถไว้ใจได้ตลอดBut we're human. แต่เราเป็นมนุษย์นะ And a guarantee we can make to our sons right now, I will let you down. แล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นสัตย์ซื่อครับเราก็จะสามารถพูดกับลูกตรงๆเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำให้ลูกผิดหวังแน่นอน But Jesus is the Father in the sense that He will not do this. แต่พระเยซูทรงเป็นพระบิดานิรันดร์ที่พระองค์จะไม่เป็นแบบนั้น Right? He will exhibit those things that we so desperately want to exhibit. พระเยซูพระองค์จะทรงสำแดงทุกสิ่งที่เราปรารถนาเหล่านั้น He will be loving, compassionate, and good. พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมีความรักแสนดี How long will He do it? และพระองค์จะเป็นพระเจ้าที่แสนดีไปนานแค่ไหนครับ There's never a day where He will not do it. จะไม่มีสักวันที่พระองค์ไม่เป็นแบบนั้นเลย Everlasting. ตลอดไปเป็นนิจ Right? And He doesn't just do that for a select few like me. แล้วก็พระองค์ก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าเลือกที่รักที่ชังทำเฉพาะกับบางคนเท่านั้นนะครับ Like I call me crazy, but I'm better to my kids than I am to Ruth. ก็แน่นอนนะครับผมก็ต้องดีกับลูกตัวเองมากกว่าที่ผมดีกับรุธนะฮะ Right? I give them more good gifts than I give to him. ก็ผมให้ของขวัญกับลูกของผมมาเยอะกว่าที่ผมให้รุธนะฮะ I give them more time and more attention. ผมให้เวลากับเขาให้ความใส่ใจกับเขา Right? So we are very limited in our capacity to love and to have compassion. มนุษย์เรานะครับเรามีเวลาที่จำกัดเรามีความสามารถที่จะรักแบบจำกัด But Jesus is the everlasting Father to the whole world. แต่ว่าพระเจ้านะครับพระองค์ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์ให้กับทุกคนในโลกเลย So there's never a time, never a moment where He won't be loving, compassionate, and good. จะไม่มีสักเวลาเดียวที่พระองค์ไม่แสดงความรักความเมตตากรุณา And there doesn't exist a person who He won't be loving and compassionate and good to. และจะไม่มีสักคนเดียวที่พระองค์จะปฏิเสธสำแดงอย่างนั้นกับคนนั้นเลย And that would include Adolf Hitler. และรวมถึงคนไม่ดีอย่างเช่นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ And everybody worse than him and better than him. และรวมถึงคนที่แย่กว่านั้นหรือคนที่ดีกว่านั้นด้วย He's our everlasting Father. พระองค์ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์ And here's the last title. สุดท้ายนะครับ He's Prince of Peace. พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราชนะครับ So I think again this is maybe something that we've touched on before when we talk about peace. ก็อันนี้เราเคยอธิบายไปแล้วนะครับตอนที่เราเคยพูดถึงสันติสุขนะครับสันติภาพนะครับ So remember peace when the world talks about peace, what does peace mean? คำว่าสันติภาพหรือสันติสุขเนี่ยแปลว่าอะไรครับเวลาโลกนี้คิดถึงสันติภาพเนี่ยเขาคิดถึงอะไรฮะ So this country, like every other country, it's had some conflict with the countries around it. ก็เหมือนในอดีตนะครับประเทศเราก็เหมือนกับประเทศอีกหลายประเทศที่ก็คือเคยมีความขัดแย้งกันระหว่างประเทศใช่ไหมฮะ And I know this country is very proud to say, hey, we never were colonized. แล้วก็ประเทศไทยของเรานะครับก็มีความภาคภูมิใจมากว่าเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นนะครับ But I'm sure that in the history of this country there were times where you had to say, well, we're going to stop fighting and we need to have peace. แต่ว่าในขณะเดียวกันในประวัติศาสตร์ก็จะพูดถึงเวลาที่มีสงครามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับความขัดแย้งก็จะต้องมาถึงจุดหนึ่งที่จะต้องมาตกลงกันแล้ว Times where it was advantageous for both parties to say, let's stop doing this. คือมันจะต้องมาถึงจุดเวลาหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายที่รบกันที่ต่อสู้กันอาจจะต้องมาเห็นตรงกันว่าเรามาตกลงกันดีกว่าก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ And so we even have a word for this type of document that both countries will sign. แล้วก็จริงๆเรามีคำศัพท์ที่เรียกเอกสารฉบับนี้นะครับที่สองประเทศมาตกลงกันนะครับ Hopefully you have a word for it. We call it a peace treaty. ก็เรามีสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาสันติภาพนะครับ Right? And so when we talk about peace, that's pretty much what we mean. We mean we stop fighting. นั่นแหละนะครับเราพูดถึงเวลาพูดถึงสันติภาพก็คือว่าสองฝ่ายตกลงกันว่าจะไม่สู้กันอีกต่อไป We don't really resolve the conflict. We don't really get to the bottom of it. We don't really bring people together. ฉะนั้นเวลาสองประเทศที่เขาเซ็นสัญญาฉบับนี้กันเขาอาจจะไม่ได้ดีกันจริงๆก็ได้นะคือเขาอาจจะไม่ได้แก้ไขความขัดแย้งทั้งหมดกันจริงๆ Peace in our world, it just sort of means the absence of conflict. คือในโลกนี้เวลาพูดถึงสันติภาพนะครับอย่างมากก็คือแค่เป็นภาพของการไม่สู้กันแค่นั้นเอง But when the Bible talks about peace, แต่เมื่อพระคัมภีร์พูดถึงสันติภาพนะครับ
it's better to speak in terms of peace and harmony. พระคัมภีร์พูดถึงทั้งสันติภาพแล้วก็ความเป็นการคืนดีด้วยนะฮะ When the Bible talks about peace, it's not just that these two countries are no longer at war. คือไม่ใช่เพียงแค่สองฝ่ายไม่สู้กันเท่านั้นนะครับ It's that these two countries have come to love one another. แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้กลับมารักกันด้วยนะครับ It's that these two countries have come to sit at the table together. ทั้งสองฝ่ายได้มานั่งบนโต๊ะด้วยกัน It's that they are now living in perfect harmony. และตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นด้วยตรงกันอย่างสมบูรณ์ That's what it means to have real peace. และนั่นแหละเป็นสันติภาพที่แท้จริง Right? Not just to say, well, I'm not going to fight you anymore, but to actually say, I love you. ไม่เพียงแต่จะบอกว่าเราจะไม่สู้กันอีกต่อไปแต่เป็นการบอกว่าผมรักคุณด้วย And that's why Jesus, when he's talking to his disciples, he says, my peace is a little bit different than the peace that you get from the world. ฉะนั้นตอนที่พระเยซูคริสต์บอกว่าสันติสุขที่เรามอบให้เนี่ยเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกให้เนี่ย I don't give peace as the world gives peace. ทรงไม่ได้มอบสันติสุขเหมือนที่โลกให้ And therefore, do not let your heart be troubled. Do not be afraid. อย่ากลัวเลยและอย่าให้ใจของท่านวิตกเลย Right? And again, as with all of these things, it's not just physical, right? และอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่พระเยซูพูดเนี่ยไม่ได้เป็นภาพของทางกายภาพที่เรามองเห็นเท่านั้นครับ The peace that he brings doesn't just solve some problem that exists with other people around us. สันติภาพของพระองค์เนี่ยไม่ได้มาช่วยเฉพาะสิ่งที่เรามองเห็นหรือช่วยเราคืนดีกับบางคนที่เราเห็นเท่านั้นนะครับ The peace that he brings, it not only fixes relationships with other people, it fixes a relationship with God. สันติภาพของพระองค์ไม่เพียงแต่ซ่อมแซมความสัมพันธ์ของเราซึ่งกันและกันแต่ซ่อมแซมและรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าด้วย So he is the one who has finally come into the world and said, I'm going to make real lasting peace between man and God. และพระองค์เป็นผู้นั้นนะครับที่บอกว่าพระองค์จะสถาปนาสันติภาพระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอย่างถาวรเป็นนิจ Right? And it's not just that God is no longer going to crush man, that he's just going to stop, having any conflict with us. แล้วก็ไม่ได้แปลว่าพระองค์จะไม่มาพิพากษาตัดสินมนุษย์แล้วนะครับ Because we deserve wrath, we deserve conflict. เพราะว่าพระราชาของพระเจ้ากำลังจะมาและเราสมควรจะได้รับสิ่งเหล่านั้นนะครับ No, his peace says, I want you to come sit at the table with me. แต่ว่าสันติสุขของพระเจ้ากำลังเชิญชวนเราทั้งหลายให้มานั่งร่วมโต๊ะกับพระองค์ I want to involve myself in your life. และพระองค์อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา I want us to be one. พระองค์อยากจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรา Right? All right, let's finish this. Look at verse 7 now. ขอจบลงด้วยข้อที่7นะครับ Of the greatness of his government and peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. เพื่อการปกครองของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นและสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุดเหนือพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ที่จะสถาปนาไว้และเชิดชูไว้ด้วยความยุติธรรมและด้วยความชอบธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาลความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้ Okay, so when he talks about David's throne, what's that about? เมื่อพูดถึงพระที่นั่งของดาวิดหมายถึงอะไรครับ So David was a king in the Old Testament, the one that slayed the giant. ดาวิดนะครับเป็นกษัตริย์ในพระคัมภีร์เดิมนะครับซึ่งเป็นคนนั้นที่พิชิตโกลิอัฐนะครับ And God had made prophecies regarding David. แล้วก็พระเจ้าเนี่ยได้ทรงมอบพระสัญญาให้กับดาวิดด้วยนะครับ That one of David's sons would have a throne that would last forever. แล้วก็โดยการสัญญาว่าหนึ่งในบุตรของดาวิดเนี่ยทายาทของดาวิดเนี่ยจะเป็นผู้นั้นที่จะเป็นกษัตริย์ที่จะพระที่นั่งของพระองค์แล้วก็การปกครองจะไม่มีที่สิ้นสุดนะ But what happens is David has these sons and they kind of come and they go. แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกของดาวิดแต่ละคนก็มาแล้วก็จากไปทั้งนั้นนะ He did have this son that came after him that did rule over the kingdom. ก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับที่มาต่อจากดาวิดนะครับแล้วก็มาปกครองต่อท่านเนี่ย But like all other men before him and after him, one day he died. แต่ก็แน่นอนนะครับเหมือนมนุษย์ทุกคนนะครับเมื่อขึ้นมาแล้ววันหนึ่งก็ต้องจากไปต้องตายนะ But out of this line of David and his genealogy, แต่จากเชื้อสายพระราชวงศ์ของดาวิดเนี่ยนะครับ Jesus comes into the world. พระเยซูเสด็จมาผ่านเชื้อสายของดาวิดนะครับ Right, and so he is the one that reigns on David's throne. แล้วก็พระเยซูเองทรงเป็นผู้ปกครองอยู่บนพระที่นั่งของดาวิด
And Isaiah tells us he establishes and upholds justice and righteousness. และในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงสถาปนาและเชิดชูไว้ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม And so we talked about this a little bit earlier with the courtroom, but let me say this. เมื่อกี้เราได้พูดถึงภาพในชั้นศาลไปแล้วนะครับแต่ผมขอพูดอีกหน่อยหนึ่งนะครับ When you look at the cross, เมื่อเรามองที่ไม้กางเขนนะครับ you have these two things that we see: justice and righteousness. เราเห็นทั้งสองอย่างเลยนะครับเราเห็นความยุติธรรมแล้วก็ความชอบธรรมด้วย So justice is served up at the cross because sin has to be punished. แน่นอนนะครับเราเห็นความยุติธรรมที่ไม้กางเขนเพราะอะไรครับเพราะความผิดบาปก็สมควรที่จะได้รับโทษถูกไหมครับ And that's what we talked about. If all of us go into the courtroom before an almighty God who is looking at our moral record, เพราะก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นะครับคือถ้าเราทั้งหลายเนี่ยเดินเข้าไปในศาลนะครับแล้วก็พร้อมด้วยข้อหาต่างๆความที่เราเคยทำเนี่ย what is justice going to look like? ถ้าพูดถึงความยุติธรรมอย่างเดียวอ่ะความยุติธรรมคืออะไรฮะ It's going to mean all of us are punished for sin. ก็นั่นหมายความว่าเราทุกคนจะต้องถูกลงโทษให้สมกับบาปที่เราทำถูกไหมครับถึงจะยุติธรรม And we all believe in justice. We all, I don't know about you, but I love that there's justice in this world. แล้วก็ผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็ชอบความยุติธรรมนะครับทุกคนอยากให้มีความยุติธรรมในโลกนี้ We know personally of somebody back in the States. ที่อเมริกานะครับรู้จักคนหนึ่งนะครับ And last year they had their 4-month-old child. He was shaken by his caretaker. ก็มีคนนี้นะครับเขามีลูกอายุ4 เดือนนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงเนี่ยเขย่าน้องอายุ4 เดือนเนี่ยนะครับผม So he was a perfectly healthy and happy little baby. คือเด็กคนนี้เด็ก4 เดือนคนนี้เขาเป็นเด็กที่แข็งแรงนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส And he was going to grow up and have a perfectly normal life. Maybe he was going to be a lawyer or a doctor or anything else. แล้วเด็กคนนี้นะครับแน่นอนเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะต้องมีอนาคตที่สดใสครับเขาอาจจะเป็นทนายความเป็นหมอหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ And now he's almost a year old. แต่ตอนนี้นะครับน้องคนนี้ตอนนี้อายุ1 ขวบแล้วนะครับ And his parents probably have to feed him for the rest of his life. แต่เมื่อถูกเขย่าใช่ไหมก็ตอนนี้น้องคนนี้พ่อแม่ต้องดูแลทุกอย่างป้อนอาหารตลอด And his parents have to bathe him for the rest of his life. แล้วก็ตลอดชีวิตน้องคนนี้จะต้องมีคนมาอาบน้ำให้กับเขา Right? Nothing like it will take an absolute miracle to happen for a change in his life. คือน้องคนที่จะหายได้เนี่ยต้องเป็นการอัศจรรย์เท่านั้นนะ And here's the thing, the one that caused this, the one that shook him. แต่มันอยู่ตรงนี้ครับพี่เลี้ยงคนนั้นที่เขย่าน้องจนป่วยแบบเนี้ย She has not served one day in prison. พี่เลี้ยงคนนี้นะครับไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวนะ She has not even gone before the court. ไม่ได้ถูกนำไปขึ้นศาลด้วยซ้ำนะ And nobody knows if she ever will. แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าสุดท้ายจะมีใครมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับเธอหรือสำหรับเธอหรือเปล่า You have to have a very high burden of proof in the U.S. เพราะว่า law. ที่อเมริกานะครับพิสูจน์เนี่ยมันต้องใช้หลักฐานเยอะนะ And they don't know that they can absolutely prove it. แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีหลักฐานพอจะผิดกับพี่เลี้ยงคนนี้หรือเปล่า And see, the fact that this woman hasn't faced justice, that she may never face justice. แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเธอตลอดชีวิตของเธออาจจะไม่ต้องถูกพิพากษาให้สมกับความผิดของเธอก็ได้ That aggravates us. อันนั้นมันทำให้เราทั้งหลายควรโมโหถูกไหมฮะ Right? I look at this child's picture and I go to sleep and sometimes I can't sleep because I'm thinking about how angry I am. คือเวลาที่ผมดูลูกของน้องคนนี้นะครับแล้วผมก็บางครั้งดูแล้วนอนไม่หลับเลยนะเพราะผมรู้สึกโมโหมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอะ If this happened to you or if it happened to somebody that you know and love, you would be equally angry. แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนที่พี่น้องรักนะครับพี่น้องก็คงจะโมโหผู้หญิงคนนี้เหมือนกับที่ผมโมโห We all want justice. เราทุกคนอยากได้ความยุติธรรม See, for us ourselves to receive, to be on the other end of God's justice. แต่พี่น้องครับแต่การที่เราทั้งหลายจะเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือหมายถึงว่าจะต้องถูกตัดสินตามความยุติธรรมของพระเจ้าเนี่ย That means we all deserve condemnation. นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราสมควรถูกลงโทษทุกคนเลยนะครับ But on the cross, who took on our condemnation? แต่ที่ไม้กางเขนนั้นพี่น้องรู้ไหมครับใครได้รับโทษทั้งสิ้นนั้นแทนเรา Jesus. พระเยซู And so God still accomplished justice at the cross. ฉะนั้นพระเจ้าทรงยุติธรรมมากที่ไม้กางเขน But here's the thing about righteousness. แต่พี่น้องรู้ไหมครับมีอีกสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับความชอบธรรม The only way that the cross works
ทางเดียวที่ไม้กางเขนนั้นจะใช้การได้ The only way that God will accept a sacrifice on our behalf ทางเดียวที่พระองค์จะทรงยอมรับเครื่องบูชานั้นแทนเราเนี่ย is to have sacrifice that is perfect ก็คือการที่จะมีเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ right so Jesus is righteous พระเยซูพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ You know another title that he was given in the New Testament พี่น้องรู้ไหมครับพระนามหนึ่งของพระเยซูที่ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ The righteous one พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรม right and if he were anything less than righteous this whole thing falls apart และถ้าเกิดพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ชอบธรรมเนี่ยระบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นไม่ได้เลย So where does God establish justice and righteousness แล้วรู้ไหมครับพระเจ้าทรงให้สำเร็จความยุติธรรมและความชอบธรรมที่ไหน He establishes justice and righteousness at the cross พระองค์ทำให้เกิดความชอบธรรมและความยุติธรรมที่ไม้กางเขน And where does God now uphold justice and righteousness และตอนนี้พระองค์ทรงดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมและความชอบธรรมที่ไหนครับ He upholds justice and righteousness through us the church พระองค์ก็ทรงดำรงไว้ซึ่งความชอบธรรมและความยุติธรรมนั้นผ่านคริสตจักรของพระองค์ก็คือเราทั้งหลาย Right so we all go and we live these new lives that we have เราต้องออกไปใช้ชีวิตใหม่ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา And just as we can look upon the cross and say this is where I'm set free เมื่อเรามองที่ไม้กางเขนแล้วเราบอกว่าที่นี่แหละเป็นที่ที่ทำให้เราทั้งหลายเป็นไทย The world can look upon believers โลกนี้นะครับก็จะต้องมองผู้เชื่อ and it can see a people so humble แล้วก็จะเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนที่ถ่อมใจ so generous เป็นคนที่มีน้ำใจ so loving เป็นคนที่มีความรัก so merciful มีความกรุณา so compassionate แล้วก็มีเมตตา so kind จิตใจดี so sacrificial แล้วก็เสียสละเสมอ They will say that's what I want แล้วคนในโลกนี้ก็บอกว่าอยากจะเป็นแบบนี้แหละ I want a whole world like this อยากจะให้โลกเป็นแบบนี้แหละ And those people know something about those things that I don't แล้วก็แสดงว่าคนกลุ่มนี้จะต้องรู้บางสิ่งบางอย่างที่ฉันไม่รู้แน่เลย Right and so that's what's amazing is that Jesus left this world ฉะนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับพระเยซูได้ทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์นะครับ And he gave us the responsibility of being the light that now shines in it และพระองค์ก็มอบภารกิจของการเป็นแสงสว่างในโลกนี้ให้กับเรา Is that a huge responsibility นั่นเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ไหมครับ To try to shine before others that they may see our good works and glorify God in heaven ที่จะส่องสว่างแล้วก็เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นความดีของเราเขาก็จะเห็นความดีของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา It is เป็นยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ It's an overwhelming responsibility เป็นภารกิจที่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน I don't know about you but I am too weak to do it ไม่รู้สำหรับพี่น้องครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมอ่อนกำลังครับผมทำไม่ได้ I'm not smart enough to do it ผมไม่ได้มีสติปัญญาขนาดนั้น Right I don't have the answers to do it I don't have a great strategy ผมไม่ได้มียุทธศาสตร์ผมไม่ได้มีคำตอบทุกอย่าง Right sometimes I'm too proud to do it แล้วบางครั้งผมก็เย่อหยิ่งเกินไปที่จะทำได้ Sometimes I'm too lazy บางครั้งผมก็ขี้เกียจ Sometimes I'm just not in the mood บางครั้งผมก็แค่ไม่มีอารมณ์ But it's not about your effort it's not about my effort แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณและผมนะครับ What's it say at the end ตอนท้ายข้อที่7เมื่อกี้พูดว่าไงครับ Does it say the zeal of Matt and Ruth will accomplish this พระคำบอกว่าความกระตือรือร้นของแมทกับรุธจะทำให้สำเร็จหรือเปล่า Does it say the more energy we have the more charisma we have จะบอกว่าเราต้องพยายามมากกว่านี้จึงจะสำเร็จหรือเปล่า The more power we have the more influence we have ต้องมีกำลังมากกว่านี้ต้องมีอิทธิพลมากกว่านี้จึงจะสำเร็จหรือเปล่าครับ The more wealth we have จะต้องรวยกว่านี้จึงจะสำเร็จหรือเปล่าครับ No it says the Lord Almighty will do it แต่บอกว่าพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้ So sometimes the best thing that we can do ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่เราจะทำได้นะครับ We can humble ourselves เราถ่อมใจ We can pray และอธิษฐาน We can love people รักผู้คน And we can let God do the work และให้พระเจ้าทรงกระทำกิจของพระองค์ Merry Christmas Merry Christmas นะครับ Christ was born พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิด Christ died พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ Christ is risen พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย Hallelujah ฮาเลลูยา Let's pray อธิษฐานด้วยกันครับ Father พระบิดา we thank you for what you have done in the person of Jesus เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำผ่านพระเยซูคริสต์ That you are the God who uses the foolish things to shame the things that are wise พระองค์ทรงใช้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องโง่ให้ทำให้คนมีปัญญาอับอาย And the weak things
to shame that which is strong. พระองค์ทำให้สิ่งที่อ่อนแอทำให้คนมีปัญญาคนเข้มแข็งที่เรียกตัวเองว่าเข้มแข็งอับอาย You sent your Son into this world in flesh. พระองค์ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลกนี้มาเป็นมนุษย์ He was a vulnerable baby. พระองค์ทรงเป็นทารกน้อย Any number of things could have been done to him. มีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับพระองค์ได้ But you were with him. แต่พระองค์ทรงอยู่กับทารกนั้น And you brought him through everything. และพระองค์ทรงพาผ่านพ้นทุกอย่าง And he lived sinlessly before you. และทารกนั้นได้เจริญขึ้นดำเนินชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบจำพระพักของพระองค์ And at the cross we see justice and righteousness come together. และที่ไม้กางเขนนั้นเราเห็นถึงความยุติธรรมและความชอบธรรมมาบรรจบกัน But most of all, แต่ยิ่งไปกว่านั้น we see love. เราเห็นความรัก Father, I pray for those that are here right now that have not received your love. ข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อคนที่นี่ที่อาจจะยังไม่ได้รับความรักของพระองค์ That for whatever reason have fought against your love. แล้วก็ได้ต่อสู้กับพระองค์ That they would just right now in this moment receive it. ขอในเวลานี้เขาจะได้รับความรักของพระองค์ That they would receive you. จะต้อนรับพระองค์ That they would hear from you. จะได้ยินเสียงของพระองค์ That they would be moved to live for you. แล้วก็จะได้รับการขับเคลื่อนให้มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ That they would give you a chance. และจะให้โอกาสกับพระองค์ That they would taste and see that you are good. จะชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ And I pray that all of us would go out into this world. ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้เราทั้งหลายที่จะออกไปในโลกนี้ And we would tell others about what Christmas is really about. และบอกทุกคนว่าแท้จริงแล้วคริสต์มาสมีความหมายยังไง That we would live humbly. ที่เราจะมีชีวิตอย่างถ่อมใจ That we would live sacrificially. มีชีวิตที่เสียสละ That we would love people as you have loved us. และเราจะรักผู้คนเหมือนที่พระองค์ได้ทรงรักเรา I pray this in Jesus' name. ฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen.